พายุไฟพายุทอร์นาโดไฟหรือพายุหมุนที่เกิดจากไฟต้นด้วยลมหมุนซึ่งมักมองเห็นจากควันและอาจเกิดขึ้นด้วยความร้อนที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงลมกันโชกแรงรวมตัวกันจนกลายเป็นกระแสลมหมุนกระแสลมหมุนเหล่านี้อาจหดตัวเป็นกระแสลมหมุนคล้ายพายุทอร์นาโดปรากฏการณ์นี้บางครั้งเรียกว่าพายุหมุนไฟพายุหมุนไฟมักไม่จัดอยู่ในประเภททอร์นาโดเนื่องจากในกรณีส่วนใหญ่กระแสลมไม่ได้ขยายจากพื้นผิวไปยังฐานเมฆกรณีดังกล่าวพายุหมุนไฟเหล่านี้ก็ไม่ค่อยจัดอยู่ในพายุทอร์นาโดทั่วไปเนื่องจากความปั่นป่วนของพายุที่เกิดจากลมผิวดินและแรงยกที่เกิดจากความร้อนมากกว่าจะเกิดจากพายุหมุนเมโซไซโคลนที่ลอยอยู่สูงปรากฏการณ์ดังกล่าวได้รับการยืนยันครั้งแรกจากไฟป่าที่แคนเบราในปี 2003 และในครั้งนี้ปี 2025 ไฟป่าพาลิเซดในแคลิฟอร์เนียได้พัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงด้วยความเร็วลมอย่างน้อย 90 ไมล์ต่อชั่วโมงสร้างความเสียหายให้อเมริกามากเป็นประวัติศาสตร์